บัวผันโตขึ้นความงามของนางก็ยิ่งเด่นชัดขึ้นทุกวันเป็นเลิศกว่าหญิงทั้งหลายดังข้อความที่จารึกบนแผ่นศิลาไว้ว่าใบหน้าเป็นรูปไข่คิ้วโก่งสุดหางตาดวงตาคมกลมดำเป็นมันเหมือนมณีนิลจมูกโด่งเรียวงามดังคันศรเมื่อใดที่นางยิ้มแก้มทั้งสองจะปรากฏลักยิ้มแก้มทั้งสองมีสีราวมะปรางสุกเนื้อหนังอ่อนละมุนดังผ้ากำมะหยี่หรือสำลีเนื้อละเอียดเกลี้ยงมี2สีมีขาวเจือเหลืองเหมือนลูกจันทร์สุกเส้นผมอ่อนนุ่มดำเป็นเงาเจืออ่อนๆเล็บมือเท้างุ้มคล้ายเล็บครุฑฟันเล็กเท่ากันทั้ง32ซี่นมก็อวบตูมดังดอกบัวสัตตบงกตฐานคอดกลางบ้องปลายงอนดันฐานชิดติดกันเอาใบพลูเสียบไม่หล่นนมมีน้ำใสๆไหลออกมาบางคราวมีกลิ่นหอมคล้ายดอกพิกุลเมื่อบัวผันเริ่มมีฤดูนั้นมีกลิ่นคล้ายๆดอกพิกุลแห้งแม้แต่ผ้าที่เปื้อนโลหิตฤดู